ผมไม่เจอพี่นานมากผมเจอพี่แต่โอ้โหแต่ตอนคำข้าวมันไก่โก้ใหม่ๆใช่โก้ข้าวมันไก่เจอพี่ทีตอนงานเลี้ยวภูไม่เจอพี่นานดีใจที่ได้เจอ ยินดีครับ ดีใจมากครับดีใจที่ได้เจอพี่ครับที่วันนี้จะชวนพี่มาคุยเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้หลายๆคนเขาจะจำพี่ได้จากครัวคุณต่อยใช่แต่มันมีอันนึงที่ผมเชื่อว่าเด็ก Gen Z เด็กยุคใหม่สมัยนี้อาจจะไม่ทันละคือตลกคาเฟ่โอ้ไม่น่าทันของพี่เริ่มกี่ตอนอายุเท่าไหร่นะพี่13เพราะตอนนี้พี่42ก็เกือบ30ไม่ปีนี้28ครับ อย่าทำอย่างนี้สิ28เองซึ่งมันนานมากแล้วเหมือนกันพูดว่าให้ฟังว่ามันเป็นยุคคาเฟ่ยุคท้ายๆลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเพื่อคนรุ่นใหม่ที่เขาไม่ได้ทันคาเฟ่บรรยากาศของคาเฟ่มันคืออะไรบรรยากาศของคาเฟ่ก็คือเป็นสถานที่หนึ่งที่มันเป็นความฝันของคนต่างจังหวัดความฝันของเขาคือได้ไปนั่งดูตลกคาเฟ่จริงๆคนจะดูตลกได้ต้องเป็นยังไงถูกหวยถูกหวยรวยเบอร์นี่คือท่านมุก200,000 300,000ไปดูพาไปดูตลกคาเฟ่เฮ้ยงั้นเหรอพี่ใช่คาเฟ่แรกของพี่คือที่ไหนคาเฟ่แรกของหนูก็คือดาราคาเฟ่ที่หนูจำไม่ลืมเลยนะดาราคาเฟ่นี่มันเป็นที่ที่แบบว่าคนมาต้องเข้ามาดูแล้วหลับตาแล้วนึกถึงภาพว่าตอนนั้นอ่ะมันมีประตูกระจกปุ๊บพอตลกขึ้นแทมพนักงานจะมาล็อกประตูทางเข้าเหรอประตูทางเข้าเนี่ยทำไมอ่ะพี่ข้างนอกก็คือจะเข้าไปดูตลกไงแต่โต๊ะมันเต็มตอนนั้นคนประมาณกี่โต๊ะพี่ถ้าพูดได้เห็นภาพ40 50แล้วมันไม่ใช่แค่คน40-50โต๊ะแดนเซอร์นักร้องเด็กเสิร์ฟแล้วก็โต๊ะนึงเนี่ยไม่ใช่มีแค่ 5-6 คนไง10 คน10 กว่าคนคิดดูว่าตลกในสมัยนั้นอ่ะพี่หลับตานึกสภาพนะเหมือนไปคอนเสิร์ตเขาใหญ่แล้วแบบว่าพนักงานเสิร์ฟต้องแบกแปะตาปลาช่อนอยู่เงี้ยหลังร้อนแล้วเบียดกันแบบอยู่เงี้ยคือแบบเพราะว่าโต๊ะมันคือ40-50 คนนั่งเต็มคนยืนเต็มพนักงานเต็มเด็กเสิร์ฟเด็กชงเหล้าเด็กอะไรเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นข้างนอกไม่ให้เข้าข้างในไม่ให้ออกครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ไปตอนตลกเล่นเนี่ยปิดล็อกคืนนึงนี่มันคือกี่คณะกี่รอบอะครับเริ่ม2 ทุ่มนะฮะ2 ทุ่มมาร้องเพลงแล้วมันมี3 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3เมื่อก่อนคาเฟ่เนี่ยมันเปิดยันตี 5ตอนที่หนูเล่นตลกคาเฟ่เนี่ยพี่ว่าหนูเล่นมากสุดคืนนึงกี่ที่ถ้าเป็นนักร้องยุคนี้ก่อนผมคิดถึงนักร้องโชว์เนี่ยสมมติคืนนึงไป2 ที่นี่ก็แหกแล้วนะบทแรงละพี่ดาวว่า2มากกว่านั้นให้ดาวอีกที3-4 โชว์พี่เยอะมากนะ12 ที่บ้า12 ที่แต่ต้องบอกก่อนว่าตลกคาเฟ่ในยุคนั้นน่ะเวลาเล่นคาเฟ่น่ะหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยเขาจ้างหลักหมื่นหรือเปล่าไม่ใช่นะคาเฟ่แต่ละที่เนี่ยตลกใหญ่เลยนะต่อให้เป็นเชิญยิ้มทั้งคณะเนี่ยเต็มที่ไม่เกิน 3,500แต่เพียงแต่ว่าเราใช้อาศัยวิ่งเอา12 ที่วิ่งยังไงสมมติว่าเราจะมีลิสต์ละ1 2 3ถึง12เริ่มจาก6 โมงเย็นไปเริ่มที่นี่ก่อน6 โมงเย็นเสร็จปุ๊บพอขึ้นเล่นปุ๊บตลกคณะนึงเนี่ยมันจะมีหัวหน้าคณะพี่พูดเรื่องนี้ดีเลยผมกลับมาถามพี่รอบนึงตลกคณะนึงเนี่ยไซส์ของตลก1 คณะเนี่ยมีประมาณกี่คนอย่างต่ำต้อง4 คนอย่างต่ำอันนี้คือกำลังพูดถึงว่าต่ำสุดถ้าคุณจะไปโชว์กันเนี่ยเหมือนถ้าเป็นโชว์นักดนตรีก็คือมีประมาณ3-4 ชิ้นตัวเล่นนะอันนี้ตัวเล่นนะไม่เกี่ยวกับนักดนตรีนะ4 คนนะไม่เกี่ยวกับนักดนตรี4 คนประกอบด้วยอะไรบ้างตลกมันมีตัวปูลองเล่าอธิบายให้คนดูฟังไปด้วยดีกว่าตัวปูคือขึ้นมาก่อนแถมตัวปูนี่ขึ้นมาเลยสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับชาวคณะโกติอารามบอยวันนี้นะครับที่ดาราคาเฟ่ของเรานี่บอกได้เลยว่าพูดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแวะเล่นมุกนิดนึงนี่ตัวปูต่อไปครับตัวปูต่อไปก็จะเป็นตัวดิ้นคือตัวฮาไม่ว่าใครจะเล่นมาพอมาถึงโป๊ะพูดปึ้งต้องฮานี่เรื่องตัวดิ้นครับมีตัวดิ้นตัวตบพอตัวชงปุ๊บตัวปูปุ๊บตัวนี้มาตบตัวปึ้งต้องหาตัวดิ้นจะมาคอยมาใช่ก็คอยมาอยู่ในนั้นแหละจิ๊บจับมาคอยเติมตัวเซอร์ไม่ได้ตบพัวอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เรียกตลกตัวเซอร์คณะนึงก็จะมีตัวปูนะตัวดิ้นตัวตบตัวเซอร์อย่างน้อยต้องมีอย่างนี้ต้องมีตอนคิดตารางบุฟเฟ่เมื่อ8 ปีที่แล้วภาพตอนนั้นอยากทำอะไรจริงๆเราคือแนวฉีกยุคแรกๆเลยนะเล่นเวฉีกสมมุติเราทำพาโรดี้สักหนึ่งพาโรดี้ต้องมีการเซตฉากเป็นไงต่อฉากขึ้นมาเป็นแบบเป็นผนังที่มันยืนอยู่บนผนังอ่ะก็ไปจ้างทีมอาร์ตมาทำฉากทำอะไรแล้วก็มานั่งคุยกันว่าเราทำกันเพื่ออะไรวะ 1คือใจจริงทุกคนมันอยากดูเราก็อยากทำแล้วพอหลังจากนั้นมาเรารู้สึกว่าในเรื่องของรายได้มันก็ไม่ได้แบบว่าสักเซสมันทำเอาแพชชั่นแล้วปัจจุบันเนี้ยแพชชั่นก็แดกก็ไม่อิ่มเท่าไหร่มันก็เลยกลายมาเป็นก็ทำเป็นคลิปมันก็ทำเป็นพวกแบบคลิปโซฟาแดงก็กลายเป็นแบบคลิปไอ้พวกแบบว่ากอกอไก่อะไรไก่ฟ้าอะไรฟ้าแลบแล้วมันไหลมาเป็นเข้ามาในทีวียังไง
เราอยากเป็นตลก อยากเป็นตลกเลยใช้คำนี้เลยใช่ป่ะ แต่จังหวะที่เรามีโอกาสเข้ามาในกรุงเทพคือทุกอย่างมันเจ๊งไปหมดแล้ว มันจบละ มันจบ หมดยุค ไปหมดแล้ว มันผ่านยุคพอดี ถูกต้องแล้วเราก็รู้สึกว่าและอะไรล่ะ ก็ต้องประกวดหาเวทีประกวด แล้วตอนนั้นคือมันต้องเป็นคู่ แล้วเราอยากมากอะทำไงดีวะเนี่ยไอบอลมึงเอากับกูปะไปประกวดกันไปประกวดเป็นตลกกัน อันนี้คือต้องบอกมาเลยนะ กูเป็นคนนำมึงเข้าวงการ ก็จับมันแต่งตัวเป็นชาลีแชมปินผมเป็นไมเคิลแจ็คสันแล้วก็ไปประกวดจนเราได้เข้ามาเป็นนักแสดงอยู่ในแก๊งของพี่ๆสารแหน่ นี่คือจุดตอนเริ่ม ใช่ แล้วก็ไหลมาเรื่อยๆว่าพอยนี่เมื่อไหร่อะ เวิร์กพอยต์นี่ย้อนไปประมาณสัก 5 ปีฮะมันมาจากการที่เราทำออนไลน์อย่างต่อเนื่องนี่แหละ เอามุกตลกคาเฟ่สมัยก่อน เอามารีใหม่ เอามาเล่นกันใหม่ โบ๊ะบ้ากันใหม่ เสร็จปุ๊บ มีแมวมอง ไอ้แก๊งเนี้ยน่าสนใจ ลองดึงไปในรายการซุปเปอร์มัมสิ โอ้ แล้วเขาบอกว่าก ดดันมากเจอพี่หม่ำเลยอ่ะ โอ้โหสุดๆ แล้วผมชอบพี่หม่ำมาก แล้วเราดูหนังแก เราดูมุกแก เราอ่านหนังสือแกเฮ้ยคนเนี้ยชอบ สุดยอด เป็นไอดอลเลย เชื่อไหมไอ้สิ่งที่เตรียมไปทั้งหมดเนี่ยล็อกนั้นล็อกนี้สิต้องเล่นอะไร ไอ้ในกระเป๋ากระเป๋าอุปกรณ์ตลกอะ เตรียมมาละ ไม่ได้เปิดสักแอะนึง แล้วก็เป็นวันนั้นที่ผู้บริหารของทาง Workpoint เขาก็ลงมาที่สตูพี่แก้วพี่โอแล้วก็ผู้บริหารเขาบอกว่าพี่หม่ำบอกว่านานทีปีหนเขาไม่เคยลงมาหรอกพวกมึงมีงานแล้วแหละ จังหวะดี จังหวะนี้แหละอ่ะฝากเนื้อฝากตัวซะหน่อย ก็ได้เลย ในฐานะคนที่คุกคีเรื่องงานคอนเทนต์ออนไลน์อ่ะ ครับ เมื่อประมาณหลายปีก่อนมันมีช่องหนึ่งเกิดขึ้น มันก็คือช่องที่ชื่อว่ายืนเดี่ยว ใช่ครับ มันเริ่มยังไงอ่ะ คือจริงๆ มันเริ่มจากผมอะทำสแตนด์อัพคอมเมดี้มาได้สักประมาณปี 2 ปี 3 ปีอะไรเงี้ย แล้วก็วันหนึ่งก็มีสายโทรมาคือพี่แก๊ปโทรมาบอกว่าเฮ้ยมันมีสตูดิโอนะยูเราแบบทำอะไรไหมแล้วแกก็สนใจ พอคุยกับพี่แก๊ปก็เฮ้ยรู้สึกว่าเรามาสร้างคอมมูนิตี้นี้ดีกว่า คือมันเริ่มจากผมอยากหาเพื่อนเล่นอะเหมือนผมเล่นสแตนด์อัพมาแล้วคนเล่นด้วยมันไม่ได้เยอะ เข้าใจละเหมือนจัดงานตัวเนี้ยเพื่อดูดคนแบบเรามาอยู่ด้วยกัน ใช่ นั่นคือตอนแรกคือมันน่าตื่นเต้นนะที่วงการเนี้ยปกติมันจะจำกัดคนอยู่ในกลุ่มมือเดียว ใช่ครับ ถ้าพูดกันตรงๆก็คือจะคิดถึงพี่โน้ตแหละ ใช่ครับ แล้วก็คิดถึงเมื่อก่อนจะเป็นพวกอาจารย์ต่างๆ อาจารย์จตุพลครับ อาจารย์ต่างๆที่เป็นอาจารย์ที่มีความสามารถเก่งสายนักพูด แต่พอเป็นของรุ่นยูกับฝั่งเนี้ยมันเหมือนมันเป็นคลื่นลูกใหม่จริง ๆ ที่กำลังทำอะไรแบบที่เฮ้ยมันมาแล้วนะ สิ่งเนี้ยที่เมืองไทยรออยู่มันมาจริง ๆ แต่กลับไปนิดนึงก่อน ตอนที่คนไม่เห็นอะไรเลย แล้วอยู่ดีๆอยากทำชนะคอมเมดี้มันเป็นศาสตร์ที่หลายๆคนรู้สึกว่ามันยากมากเลยนะ ตอนเริ่มต้นรู้สึกมันยากไหม โคตรยาก คือตอนเริ่มต้นจริงๆมันผมแค่คิดว่าทดลองครับพี่โค้ช ครับ เพราะว่าตอนนั้นมันก็ไม่มีแวดวงเลยนะ ยืนเดี่ยวก็ไม่มีผมก็แค่อยู่ๆก็ประกาศขึ้นมาแล้วก็ทำผมมีพี่ตุ้ยสุบุญเลี้ยงทักมาเลย เป็นคนแรกๆที่ทักเข้ามาชวนไปกินข้าว ให้คำปรึกษาแล้วแกพูดว่าเล่นตลกมันไม่ได้ฆ่าใครอยู่ไม่ต้องกลัวนะอะไรอย่างเงี้ยกลัวแม่งก็กลัวแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ต้องปฏิเสธมันอะไปโฟล์กับมัน โชว์แรกเป็นไงน่าจะจำได้ขึ้นใจนะ จำได้ขึ้นใจครับ จริง ๆ ผมอธิบายอย่างนี้ได้เลย ผมทำทั้งหมด 5 ครั้ง ซ้อม 3 ครั้งเล่นจริง 2 ครั้ง ครับ ซ้อมครั้งแรกเลยเนี่ยไม่งเงียบทั้งโชว์เลย มุกเรื่องตลกเดียวไม่เกี่ยวกับผมเลย คืออยู่ดีๆก็มีคนสั่งกาแฟขึ้นมา แล้วก็อเมริกาโน่ของใครครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ขำกันทั้งโชว์เลย แต่ไอที่ผมเตรียมมาคือกิบมาก ตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง ผมซ้อมเสร็จผมร้องไห้เลย ผมมีเพื่อนนักเขียนที่เป็นแบบตอนนั้นเพื่อนชื่อแชมป์ทีปากรซ้อมเสร็จผมเดินเนี่ยเขาดูโชว์อยู่ข้างหน้าผมไปกอดแล้วผมก็ร้องไห้ว่ะแบบกูจะไหวไหมเนี่ยแต่ว่าดันขายตั๋วไปแล้ว ก็สู้ต่อรอบ2โอ้โหเทพเจ้าคอมเมเดี้โจติครับผมแม่งตลกชิบหายเลย จริงเหรอ เล่นมุกอะไรก็ตลกอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่โค้ชมันมีวันที่แม่งโคตรยากทุกวันนี้ก็ยังเป็นกับมีวันที่โคตรง่ายเล่นอะไรก็มาอะไรเงี้ยโหนั้นแม่งแบบผมแม่งเลโอนาร์โดดิคาปิโออ่ะ เฮ้ย แบบ อันนี้รอบ แบบ อันนี้รอบ เงินแม่งร่วงลงมาเลยอะไรเงี้ยความรู้สึกแบบนั้นนะในใจอ่ะแต่ว่าโชคดีครับวันโชว์จริงมันมีบรรยากาศบางอย่างที่แบบช่วยให้มันออกมาดี ซัพพอร์ตกัน ทั้ง2 รอบเลย ผมว่าคนดูมาให้กำลังใจด้วย คือคนในคอมเมนต์ก็บอกว่าหน้ามาหรือเปล่าผมบอกเลยใช่ ญาติพี่น้องอะไรเงี้ยแต่สแตนด์อัพคอมเมดี้นะครับเขาต้องการคนดูที่รักเขา ส่งพลังบวกมาให้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยเราดูพี่โน้ตเราก็รักพี่โน้ต ใช่ เราไปเราก็อยากจะไปสนุกไปเฮฮาไปสร้างเสียงหัวเราะ ใช่ คอมเมดี้ต้องการคนรักกัน ผมอยากจะถามพี่มากๆคือ จากนั้นเวลามันผ่านไปมันเหมือนจะนานนะพี่แต่สำหรับผมมันเร็วมากเลยคืออยู่ดีๆคาเฟ่มันค่อยๆหาย แล้วมันก็หายแล้วมันก็หายแล้วมันก็ไม่มีเลยตอนนั้นมันลงไปยังไงอะพี่ อย่างหนึ่งที่ทำให้ตลกคาเฟ่หายไปคือ 1 เวลากำหนดว่าแค่นี้พอนะ ครับ และเมื่อก่อนเนี่ยเด็ก3 ขวบเด็ก10 ขวบก็เข้าคาเฟ่ได้ พอออกนวัตการมาคือเด็กต้องไม่ต่ำกว่าอายุ15 ก็จะหมดภาพของความกระเตงที่ว่าพ่อ อ่ะ แม่พาลูก ไม่มีแล้ว ไป ไม่มีแล้ว งาน
ถูก ไม่มีแล้ว หวยมาทั้งครอบครัวอาม่าอากงมานั่งกัน ไม่มีแล้วมันก็เฉพาะแบบเริ่มย่อจำกัดกลุ่มก็ลงมา อยากจะให้พี่แชร์ให้คนรุ่นใหม่ฟังจังเลยอะว่าเสน่ห์ของตลกคณะตลกเมืองไทยเสน่ห์มันอยู่ตรงไหน เสน่ห์ของมันจริงๆเนี่ยคือการได้เราได้ดู เราได้สัมผัส ได้หัวเราะแล้วได้เจอกันตัวเป็นๆเพราะฉะนั้นความทรงจำที่มันเจอตัวความทรงจำที่มันเคยได้สัมผัสกัน ได้ใกล้ชิดกันมันก็ห่างหายไป กับ6ฉากเป็นไงบ้าง6ฉากครับอาจารย์มันเริ่มยังไงมันเป็นยังไงบ้าง จะมีคนถามว่าเจแปนคาแรคเตอร์ที่มึงสร้างในซิทคอมน่ะใครเป็นคนสร้าง มีบทใช่ไหม ไอ้มุกที่เล่นกันน่ะเตรียมมาหรือเปล่า มีสคริปต์หรือเปล่า อันนี้บอกก่อนว่าบทมันมีอยู่แล้วคาแรคเตอร์เนี่ยคือเราคิดเองหมายถึงว่าผมอ่ะจะเล่นเป็นหลายคาแรคเตอร์มากจะแตกต่างจากคนอื่น เราสังเกตเยอะเก็บไว้เป็นเรฟเฟรนซ์เยอะว่าเฮ้ยกระเทยหัวโปกอะกระเทยหรือว่าตุ๊ดหัวโปกก็คือมีความอยากเป็นผู้หญิงอ่อนๆนุ่มๆแบบเฮ้ยไปไหนไปกันเพื่อน แต่ว่าถ้าสมมติเป็นกระเทยมหาลัยจะวกเวกวายๆนะเฮ้ยอะไรอย่างงี้มันไม่ได้ปะ อันนี้มหาลัยละ อันนี้เจสสิก้าเลยอันเนี้ย แรงมากแม่แรงมากคำพูดคำจาแต่ว่าถ้าสมมติเป็นอีการคือแบบว่าเฮ้ยแกจะดีหรอเนี่ยนะ จริงว่ะ มันเราก็ต้องเราเองก็ต้องตีคาแรคเตอร์หลังจากนั้นน่ะพอคาแรคเตอร์มันชัดปุ๊บเนี่ยคนเขียนบททำงานง่าย พี่ว่าเราสองคนเหมือนกันอย่างหนึ่งคือเราผ่านยุคตลกม้วนเทป ครับ คาเฟ่อะดูมาด้วยกันโตมาแบบเนี้ยแล้วมันก็ดีมากเลยจนกระทั่งเห็นมันเปลี่ยนถ่ายเป็นกลายเป็นตลกที่มันอยู่ในทีวี จนปัจจุบันแก๊งตลกที่เป็นเหมือนคาเฟ่ที่เป็นหูเป็นอย่างเงี้ยมันเริ่มน้อยลงจริง ๆ แล้วอะตลกพื้นที่ยืนสำหรับยุคนี้มันเป็นยังไงอะ ผมถามว่าถ้าสมมุติแบบยุคนี้เล่นแต่ตลกแบบสมัยก่อน ล่องเดิม ล่องเดิมๆล็อกเดิมๆที่ครูบาอาจารย์เล่นกันมา มันก็คงอยู่ไม่ได้ ถ้าสมมุติเอาใหม่เกิน เราก็จะได้แค่ทาร์เก็ตเฉพาะกลุ่มใหม่ๆมันก็ไม่ได้กลุ่มเก่าๆด้วย แต่การที่แบบว่าเราเอาทุกอย่างมาอัดแอปรวมกันทั้งออนไลน์บ้างคำคมของเด็กยุคนี้คืออะไร เอามุกตับสมัยก่อนเอามาเรียงกันสิเอาอนุคือมันต้องอัดแอป เรียกว่ามันต้องอยู่เรียกว่าทั้งของทุกสมัยเก่าสมัยใหม่แล้วจริงๆตลกก็เหมือนทุกอาชีพเนาะของยุคนี้ที่ไม่ใช่ว่าคุณทำอย่างเดียวแล้วมันพอ ครับ คุณต้องมีความรู้ที่มันรอบด้านมากขึ้นใช่ไหม ใช่ แต่สำหรับผมรู้สึกว่ามันต้องอยู่พื้นฐานของตัวเองอะเพราะคาแรคเตอร์ตัวเองอะมันจะเป็นคนคุมทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะตลกแบบไหนก็แล้วแต่ คุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่คุณขาดความเป็นตัวเองอะมันจะไม่ธรรมชาติเลย เริ่มยังไงครับที่นี่ ครั้งแรกที่เดินเข้ามาที่เนี่ยคือมีแค่เคาน์เตอร์ ที่ผมเห็นตรงนี้นะ เคาน์เตอร์แต่ว่ายังไม่ได้มีอะไรมากมายเป็นเคาน์เตอร์ไม้ๆตรงเนี้ยครับแล้วก็หันมามองนี้ไม่มีเวทีไม่มีอะไรนะครับแต่อยู่ๆผมก็รู้สึกว่าไอ้เชี่ยคอมเมดี้ขับว่ะมันไม่มีเหตุผล มันขึ้นมาเองเลยเหรอ มันขึ้นมาเองว่าแม่งเหมาะกับคอมเมดี้ขับว่ะ ภาพล่างของตอนที่หันมาเจอบาร์เนี้ยกับเจอกำแพงเนี่ยในหัวคิดว่าภาพมันเป็นยังไง อาทิตย์ละครั้งหรือมันจะเป็นยังไง เราเริ่มเปิดร้านด้วยการที่เราเอาคอมเมเดี้ที่มีคุณภาพแหละที่แบบเข้มข้นอยู่แล้วเป็นที่รู้จักอยู่แล้วมาจัดงาน2 วันโหคนเต็มร้านคึกคักขายตัวได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมรู้ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของจริงมันคือทุกวันของจริงมันคือแบบเราจะหาไลน์อัพเนี่ยผมตั้งใจ 4-5 คนต่อวันเนี่ยก็ต้องหามาลงให้ได้ผมแบ่งเป็น2 ส่วนหนึ่งคือส่วนที่เรารู้จักชวนมาหรือสนใจเข้ามาคุยกับ Open Mic Open Mic นี่ผมมีให้ทุกวันเลยถ้าใครอยากมาเล่นที่เนี่ยคุณสมบัติที่มีเลยในการจะมาเล่น Stand Up เป็น Open Mic คือสมัครเข้ามาเท่านั้นจบแล้วให้เล่นเลยถามเป็นคู่มือเลยแล้วกัน ครับ ถ้าไม่ใช่อย่างเราที่ทำมาตลอดอย่างยูคนที่อยากจะลองอ่ะสิ่งที่อยากจะบอกเขาคืออะไร แนะนำง่ายๆครับว่าเวลามาเล่าเรื่องอ่ะหรือมาเล่น stand up comedy อ่ะมันไม่ใช่การเล่าเรื่องมันคือการมาเล่นกับเรื่องที่เรากำลังจะเล่าคืออย่างแรกต้องมีเซนส์ของความเล่นขี้เล่นก่อน แล้วเอาเรื่องราวที่มันเป็นก้อนสักก้อนหนึ่งมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าต้องมาลองดูกันว่ามันทำงานไหมอะไรคือสิ่งที่ทำให้การเล่นแบบสแตนด์อัพคอมเมดี้ของบ้านเรากับเมืองนอกมันต่างกันไกลขนาดนี้ถ้าเป็นเรื่องสำคัญหลักๆน่าจะสิทธิเสรีภาพในการพูดครับผมว่าเรามีบางอย่างที่เราล้อได้กันไม่เต็มปากหรือว่ารับกันได้ไม่เต็มเรื่องแต่ว่าไอ้ความว่าสิทธิเสรีภาพเนี่ยมันก็อยู่ในเขาเรียกว่าอะไร culture ของเราอยู่ในสังคมของเราเรื่องนี้พูดไม่ได้นะเรื่อง self censorship อะไรเงี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่บังคับให้เราไม่พูดเท่านั้นแต่มันบังคับให้เราไม่ฟังด้วยซึ่งบางทีมันก็ทำให้เราแบบปิดกั้นบางอย่างมุกที่มันเฮี้ยมากๆอย่างนี้นะพี่โค้ดฝรั่งมาเล่นกันได้แต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเราก็พยายามจะหาช่องทางที่จะเล่นได้อันนั้นอย่างหนึ่งอย่างที่2คือผมไม่รู้ผมไม่ได้เป็นคนแบบสร้างสังคมสแตนด์อัพอะไรมาตั้งแต่แรกเราก็เล่นไปแบบนี้แต่มันแค่ไม่เคยมีมั้งครับมันไม่เคยมีคนที่จริงจังขึ้นมาแล้วก็รันวงการนี้มันไม่ได้มีรายการทีวีที่เอาสแตนด์อัพคอมเมดี้ไปออกทีวีแล้วก็กลายมาเป็นหน้าใหม่
มันไม่ได้มีที่เล็กๆ ที่เด็กได้ซ้อม แต่ไม่แน่นะสิ่งที่ตอนนี้รู้สึกได้ ไม่ใช่เป็นแค่บรรยากาศของคนในห้องที่พยายามส่งพลังให้กัน แต่พลังที่ห้องเนี้ยมันส่งไปข้างนอกสังคม มันกำลังบอกว่าที่เนี่ยกำลังจะสร้างอะไรบางอย่าง มองเข้ามาบางทีก็เหมือนบ่ออนุบาล ผมหวังว่าหลายๆปีที่ผ่านไปข้างหน้าพอกลับมามองที่เนี่ยมันจะเป็นบ่ออนุบาลที่มันกำลังจะสร้างอะไรบางอย่างที่มันอิมแพค สมพรครับพี่ หวังมากจริง ขอให้เป็น ห แบ วั บ ง นั้น มากจริง มีคนพูดกับผมอย่างนี้หลายคนจริงๆ หวังมากจริงเพราะบอกเชื่อครับ ที่ คนที่เป็นคนชอบงานและเป็นคนสร้างงานเขาอยากให้มันเป็นอย่างนั้นเขาหวังแหละ ส่วนมากคนสร้างงานเขาเชียร์กันหมดแหละ เชียร์กัน อยากให้มันกระจายไปจริง พี่ๆหลายคนเชียร์ อะไรที่พอทำได้ก็อยากทำให้ครับ ขอบคุณมากครับ สุดท้ายเลยผมรู้สึกว่าสำหรับผมอาจจะเป็นคนทำงานสายครีเอทีฟคนหนึ่งซึ่งผมก็คงไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่ผมรู้สึกว่าผมจะชื่นชมคนในวงการตลกมากๆเลย เพราะการที่ทุกๆ คืนที่พวกพี่ต้องขึ้นไปกดดันตัวเอง แล้วก็ต้องทำให้คนที่นั่งอยู่ที่คาดหวังจะมานั่ง คนที่เราไม่ได้เขาไม่คาดหวังให้เราตลก เรายังพอทำได้ก็ยากแล้วนะแต่คนที่คาดหวังว่า ฉันจะมาดูต ต ล ล ก กใช่เหมือนต้นตลกไง ศาสตร์ของความตลกมันคืออะไร แก่นของมันคืออะไรกันแน่ คือถ้าถามหนูนะฮะความคิดเห็นส่วนตัวคือ การเล่นตลกหรือการแสดงตลกหนูว่ามันเหมือนการโคจรของดวงดาว เคยมีคนบอกหนูว่าไอ้หนังเรื่องแสบสนิท ครับ ติดใส่หน้าที่หนูเป็นฉากขี้ในห้องน้ำอ่ะ มาสเตอร์พีซ เขาบอกโอ้โหไอ้นี่นะดูอีกครั้งก็ตลก ถ้าให้หนูมาเล่นแบบนั้น ตอนนี้ หนูเชื่อว่ามันไม่ตลกแบบนั้น มันคือช่วงปีนั้น ตอนนั้นวินาทีนั้นมันเหมือนดวงดาวจริง ถูกต้องเดี๋ยวหนูบอกพี่มันเหมือนการโคจรมาของดวงดาวว่าเฮ้ยการจะเกิดสุริยุปราคา มันเป็นแค่ครึ่งชั่วโมงนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะอีก 300 ปี 400 ปีหรือ 1,500 ปีถึงจะเกิดสุริยุปราคาที่ท้องฟ้าจะมืดทั้งหมด มันไม่ได้เกิดง่ายๆครับเพราะฉะนั้นหนูว่าความสุขของคนดูคือได้ดูตลกแล้วยิ้มและหัวเราะแต่ความสุขของตลกมันมีความสุขมากกว่าคือเราได้เล่นตลกแล้วเขาหัวเราะให้เราเห็น ถ้าเราเล่นตลกแล้วมันฮาตึ้มแสดงว่านั่นคือการเกิดสุริยุปราคา ๆ เนาะเก่งจังเลยอะผมพยายามคิดถึงเลยว่าผมแบบต้องมายืนอยู่แล้วก็แบบทำให้คนแบบมานั่ง40-50 โต๊ะต้องมาหัวเราะโอ้โหไม่ไหวยอมครับยอม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ